ไม่รู้ไม่ถึงใครWhat's up แสบแต่รักแค่เธอยิ้มก็อิ่มแล้วค่ะโออิชิ plus 4 ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200%เทสโต้อร่อยคู่หอมกลิ่นปูชัดๆกูตัดสินใจได้แล้วว่ากูจะลงแข่งซูเปอร์มอนเตอร์เชฟลงแข่งก็ต้องแพ้พวกกูถ้าไม่แข่งก็ต้องโดนพวกกูมาถากถางแบบเนี้ยหรือคือผู้สืบทอดร้านของป้าหนูจะสู้เราเคยดูรายการเชฟกระทะเหล็กเชฟอะไรเงี้ยกันในเรื่องในซีรีส์ก็จะเหมือนในฟิลประมาณนั้นเลยแล้วก็จะมีการแบบว่าเร่งรีบทุกอย่างในครัววิ่งมีแบบครับเชฟวิ่งนู่นนี่กันรู้สึกว่าบรรยากาศแบบนี้มันคือบรรยากาศการแข่งขันจริงๆมันเหมือนแบบในรายการแบบแข่งทำอาหารเลยอะไรเงี้ยวันหนึ่งมีรายการหนึ่งที่พวกผมชอบดูกันมากชื่อรายการว่า Super Monster Chef เขาเปิดรับสมัครแข่งพอดีและทีนี้พวกผม3คนที่เป็นตัวบ๊วยของห้องก็พยายามฝึกฝนเพื่อที่จะเข้าไปแข่งในรายการในฝันครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของการสู้ไปในรายการพี่วิกเตอร์เล่นเป็นเชฟครับซึ่งเป็นเชฟที่เราชอบด้วยนะเป็นเชฟที่เราติดตามรายการแล้วเขาเป็นแชมป์แบบหลายสมัยมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเราได้มาเจอพี่เขาซึ่งพี่เขาเนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นเหมือนแบบวิทยากรแบบเข้ามาในมหาวิทยาลัยเราก็ได้มาเจอพี่เขาแล้วเราก็รู้สึกปลื้มพี่เขามากเฮ้ยสามอาหารเสือทีมใครวะโอ๊ยไปเวลาตั้งก็ไม่ฟังเอ้าทีมเราช่างมาเขาตัวเทพตัวพ่อตัวฟ้าตัวฟาเดอร์และซุปเปอร์มอนเตอร์เชฟประจำสัปดาห์นี้ก็คือเชฟแช่งมาเราเรียนเกี่ยวกับทำอาหารเนี่ยแหละแต่ว่าแชงมาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่จบออกมาแล้วเขาก็ไปประกวดรายการทำอาหารครับชื่อว่า Super Monster Chef เป็นแชมป์มาหลายสมัยมากเลยครับเปรมเนี่ยเขามีความฝันคล้ายๆกับเราด้วยครับก็คืออยากจะเป็น Super Monster Chef อยากเป็นแชมป์อยากเป็นแบบเชฟที่ได้รับการยอมรับเราก็เลยแบบเสนอตัวเองไปเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำคอยเสนอต่างๆให้กับเปรมในเรื่องครับกันว่าพี่วิกเตอร์เรื่องนี้เท่นะเพราะว่ากันเจอพี่วิกเตอร์มาหลายเรื่องมากแต่ว่าครั้งนี้พอเขามาใส่แบบชุดเชฟแล้วเป็นแบบเชฟสีดำแล้วเวลาเขาพูดแบบเกี่ยวกับอาหารนะพูดแบบดูมีความรู้เขาดูเท่มากๆดูแบบพี่วิกเตอร์ใส่ชุดเชฟแล้วดูเท่เลยอะวิกเตอร์โคตรเท่เรื่องนี้เป็นเชฟที่แบบเชฟแชงมาเป็นแบบเฮ้ยเราเป็นแบบแชมป์กว่า100 สมัย200 สมัยแล้วก็พอใส่ชุดเหมือนเขาเข้าคาแรคเตอร์เขาเลยอะเวลาใส่ชุดอะไรเงี้ยแม่งเท่ผมเคยเล่นเป็นเชฟละตอนนั้นเรื่องยูปินรับบทเป็นแดชหลายคนอาจจะจำได้สำหรับเรื่องนี้มันจะซีเรียสมากกว่าคือไม่ใช่แค่เป็นเชฟเป็นครูด้วยเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะพูดภาษาที่เราจะพูดมันก็ต้องเป็นภาษาเชฟละการหยิบจับการทำอาหารมันก็ต้องดูน่าเชื่อถือดูธรรมะทะแมงดูให้มันเป็นเชฟจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันยากมากเลยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือพวกคำศัพท์ต่างๆที่มันเป็นศัพท์เกี่ยวกับอาหารเทคนิคบางทีเราก็ไม่ได้รู้ความหมายแต่ผมก็ใช้วิธีการเราก็เดินไปถามเชฟตรงๆเลยว่าพี่ครับคำนี้มันแปลว่าอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มันแปลว่าอย่างนี้นะพอเรารู้ความหมายมันทำให้เราจำบทได้ง่ายขึ้นครับอยากให้ดูวิกเตอร์เพราะว่าวิกเตอร์ออกมาแต่ละทีบทประมาณ3 หน้าใช่พี่พูดเยอะมากวิกพูดเยอะมากเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมได้ส่งอารมณ์กับกันแบบว่าจริงๆส่งแบบว่าหลายๆมุมด้วยไม่ใช่แค่มุมเดียวหรืออย่างที่หลายคนอาจจะเคยเห็นตอนที่ผมเล่นกิฟเต็ดกับกันอันนี้มันคืออาจารย์กับลูกศิษย์ไม่ว่าจะไดอะล็อกมุมไหนมันก็ยังเป็นมุมแบบอาจารย์กับลูกศิษย์มันไม่ได้มีอะไรที่มันเกินเลยมากไปกว่านี้แต่เรื่องนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องของการเกินเลยมันมีความรู้สึกที่มันสับสนความมุ่งมั่นความตั้งใจความอยากได้ความรักความหลงเต็มไปหมดเลยส่วนออฟก็เหมือนกันออฟผมเองก็เคยร่วมงานกับออฟมาบ่อยมากแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ผมกับออฟเราเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆแต่เรื่องนี้เรามาเป็นคู่แข่งกันไงเรามาเป็นแบบจากที่ผมมองหน้าออฟเรามองตากันก็รู้กันแล้วว่าคิดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยพอเราเข้าบทปุ๊บ5 4 3 2พอมองหน้ากันผมกับออฟก็จะแบบคอมเมนต์กันละเริ่มมีสายตาที่แบบเฮ้ยไม่ยอมเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่คอนทราสต์กันอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการปรับจูนกันเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มแอคชั่นแต่ว่าพอเราสั่งคัดทุกอย่างก็เป็นเพื่อนกันปกติเหมือนเดิมครับมันอะไรนะ
กันเข้ากับพี่ส้วมเนี่ยกันจะขำตลอดเลยพี่ส้วมเขาเป็นคนแบบมีจังหวะที่ดี แล้วก็เขาเล่นเก่งแล้วเขาก็เวลาเข้าซีนเขากันชอบสะกิดอ่างเปาให้แบบให้ดูพี่ส้วมอ่ะหรือว่าสะกิดทุกคนให้แบบลองแบบถ้ากันจะขำกันจะแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะกับพี่ส้วมไม่ได้เลยกันขำตลอดพี่ส้วมแค่เห็นหน้าเวลาเขาพูดมา hey you อะไรก็ขำไปหมดเลยอ่ะมันแบบยากมากเวลาเล่นกับพี่ส้วม พี่ส้วมนี่เป็นคนที่ผมเหนื่อยกับการเข้าฉากกับพี่ส้วมที่สุดไม่ใช่อะไรนะพี่คือเขาเล่นตลกได้ตลกมากอะตลกจนเรากั้นขำไม่อยู่อะตลกจนแบบผมต้องจิกมือตัวเองอะแบบจะหลุดขำไม่ได้มันจะผ่านแล้วอะไรเงี้ยเขาแบบเขาฮามากทุกคนต้องรอดูนะ กูด้วย กูมา ที่เล่นใหญ่พยายามกั้นขำนะเล่นใหญ่ไปก่อน เล่นกันมองอย่างเงี้ยว่าฝั่งหนูเขายิ้มได้ใช่ใช่มันได้อะมันดูทางไม่ได้อะทีมเขาเป็นทีมที่แบบว่าทำอาหารดีเก่งทำเร็วนู่นนี่นั่นซึ่งทีมเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่อยู่ต่อหน้าเราก็ต้องทำเป็นแบบว่าทีมเราก็หูสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาด้วยความที่เขาเก่งกว่าอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบหมั่นไส้ด้วยเวลาทำงานกลุ่มส่งนู่นนี่นั่นเขาก็จะชอบมาเยาะเย้ยอะไรอย่างเงี้ยโตมาเล่นคาแรคเตอร์แบบเนี้ยเย็นเลยครับเด่นแม็กซิโกจะกินให้เย็นบอกชุกกำลังเตะสู้เขาสู้เขาแกกระดิ่งบอกแกโอ้ยอะไรกันไม่รู้อะไรอาเรนจันโดรไปสู้เขายอมยังรู้จ้ะไม่รู้แล้วก็น้องสาวกันแท้ๆน้องพิมพ์ก็มาเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยน้องพิมพ์เนี่ยจะยากหน่อยเพราะกันนะไม่เคยเห็นน้องเล่นแล้วกันก็เวลาเล่นกับน้องก็จะมีแบบอย่างนี้หรอเราต้องเล่นอย่างนี้หรอเพราะเราไม่เคยเล่นละครด้วยกันซีรีส์ด้วยกันนะมันก็เลยแปลกๆหน่อยใช่แล้วพี่แอนรู้ใจตัวเองปะว่าตอนนี้รู้สึกไงกับพี่หมอ ก็ตอนแรกก็ให้น้องไปแคสดูว่าจะได้หรือเปล่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเล่นออกมาจะเป็นยังไงเราก็เลยให้ไปแคสดูแล้วก็พอผ่านน้องเขาก็จะมีมาถามว่าต้องเล่นยังไงซึ่งเราเป็นคนสอนไม่เป็นกันสอนไม่เป็นอยู่แล้วกันได้แต่อาจจะบอกว่าเนี่ยมันน่าจะต้องประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเราให้น้องไปลองทำเองนะแต่ถือว่าโอเคนะสำหรับเรื่องแรกกันว่าน้องพิมพ์ทำได้ดีใช่ครับ เป็นไรอ่ะจิตสัมผัสเหรอ ไม่ใช่ เห็นเงิมงามอยู่คนเดียวมันก็เป็นเลยคำคาถาอยู่ อุ๊ย พี่ชายที่แสนดีทำเผื่อน้องด้วย อันนี้ก็ไม่ใช่ อ้าวของใครอ่ะ พิมพ์เหรอพิมพ์ก็เจอบ่อยมากก็เจอทุกครั้งที่เวลาไปบ้านไปถ่ายโลเคชั่นบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพิมพ์ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งนะเล่นครั้งแรกได้ขนาดนี้แล้วก็มีพี่ชายที่คอยเทรนน้องอีกแต่พี่ชายชอบดุน้องนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับพี่ชายชอบดุเพราะว่าเวลาเขาสอนเนี่ยเวลาพิมพ์ทำแบบไม่ได้ดั่งใจเขาเนี่ยเขาดุเลยนะต้องแบบว่ามี acting coach มาช่วยครับอาม่าสนุกนะอาม่าน่ารักอะไรเงี้ยเล่นเขาน่ารักมากยังไงสถานฟ้าไหมอาม่าก็จะสอนตลอดในกองว่าเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้โตขึ้นตั้งใจเย็นๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็สอนการใช้ชีวิตด้วยแล้วกันอาม่าเป็นคนน่ารักมากๆครับทำไมเห็นหน้าพ่อแล้วกินไม่ลงเลยหรือไงผมไม่อยากกินด้วยครับไม่หิวแล้วไม่หิวดีถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินให้ได้ทั้งวันก็แล้วกันพ่อของเทนเนี่ยบทของเขาเนี่ยยาวมากในทุกๆซีนเขาก็แบบตั้งใจเล่นมากแล้วก็มีฉากที่แบบว่าต้องตบหน้าด้วยต้องทำร้ายร่างกายผมด้วยก็ทำออกมาได้แบบเนียนมากการถ่ายเราเชื่อว่าเราเป็นตัวนั้นจริงๆเราโดนกระทำจริงๆเนี่ยชอบมากสนุกมากครับนี่แกยังไม่เลิกยุ่งกับเขาอีกเหรอฮะคุณอย่าเอาความน่าสงสารของคุณเนี่ยนะมาหลอกเอาเงินของคนอื่นเขาวันนี้วันหยุดจะออกไปไหนไปติวหนังสือครับที่ไหนบ้านเทนครับวิชาอะไรคณิตศาสตร์ครับกลับกี่โมงไม่เกิน4 ทุ่มครับคุณแม่งั้นเดี๋ยวแม่ไปส่งไปพี่กุ้งเนี่ยเป็นเหมือนคุณแม่ที่ผมจินตนาการไว้ก่อนที่จะเห็นหน้านักแสดงอีกใช่เป็นแบบเป็นทรงที่แบบเนี๊ยบมาก
มันเป็นฟิลผู้ประกาศข่าวมันจะมีความเป็นคุณแม่ที่เนียบมากอยู่แล้วอ่ะใช่ครับแต่ชีวิตจริงเขาเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานและตลกเฮฮามากตอนแรกเกรงเกรงแบบเกรงจริงๆไม่รู้ว่าจะเล่นประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่พอเราได้เข้าซีนด้วยกันเยอะๆเราก็จะมีการแบบคุยเล่นกันนอกรอบหลังๆก็เริ่มรู้แล้วว่าเล่นกันยังไงประมาณนี้ใช่ครับเริ่มทำอาหารของกลุ่มตัวเองได้ครับเร็วเฮ้ยมันนุ่มๆอุ่นๆดีว่ะพี่แต่ละซีนที่เราถ่ายมันถ้าเป็นซีนทำอาหารก็จะถ่ายนานหน่อยเพราะเราต้องมาเจาะการทำรับนู่นรับนี่อะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่ซีนทำอาหารก็จะเร็วหน่อยผมเพิ่งมารับรู้ตอนเรื่องนี้ว่าเข้าครัวเหนื่อยมากพี่มันทั้งร้อนมันทั้งเตรียมของเยอะแล้วมันทั้งต้องสะอาดด้วยเพราะเดี๋ยวจะมีคนกินมีเชฟจริงๆเลยที่มาคอยบอกว่าทำอย่างนี้จะถูกนะอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้จะมีเชฟจารึกด้วยเขาก็จะแบบตัวจริงเขาก็จะมาสอนเราทำอาหารเขาสอนเผากุ้งมาเป็นครูในเรื่องครับบรรยากาศมันสนุกอยู่แล้วเพราะว่าพอมันเกี่ยวกับอาหารทำอาหารอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอะไรกินของเซตกินของหน้าเซตซึ่งของหน้าเซตเขาก็ไม่ใช่ของที่แบบเราไปซื้อตามซุปเปอร์ตามตลาดมาแกะให้นักแสดงกินนะเขาเป็นเชฟจริงๆเป็นเชฟในสถาบันจริงๆอะครับทำอาหารออกมาหน้าตาออกมาด้วยรสชาติด้วยมันคือฝีมือเชฟจริงๆเพราะฉะนั้นทุกคนในซีนเนี่ยนักแสดงทุกคนจะเอนจอยกันมากไม่ใช่ enjoy acting นะ enjoy eating นี่แหละครับกินกันโอ้โหมันตอนนั้นผมจำได้ลาบทอดทุกคนแบบกินจนเชฟจนพร็อพเขาต้องเดินมาบอกว่าพี่ก๊อฟผมขอเบรกแป๊บนึงให้เชฟเขาแบบทำลาบทอดมาใหม่ว่ามันอร่อยจริงพี่นิโอพกแตงกวามาทุกครั้งที่มากองนะครับถ้าวันไหนพี่นิโอไม่พกแตงกวามาเนี่ยผิดปกติในกระเป๋าพี่นิโอเนี่ยจะต้องมีตลับแตงกวายกขึ้นมาพี่เปิดฝาเป็นแตงกวาทั้งตลับเลยแล้วในรถในตลับในกระเป๋ามียังไม่พอมีในรถคนอะไรมีถุงแตงกวาอยู่เบาะหลังรถผมเปิดประตูเข้าไปเจอแตงกวาพี่เอามาทำอะไรอ่ะอย่างนี้เลยพี่แบบพกแตงกวาคนเลยพกแตงกวาวะพี่เรื่องที่ผมพกแตงกวาไปใช่ไหมครับบอกเลยว่าเรื่องจริงแล้วพกไปเยอะด้วยพกไปเป็นกิโลเลยถือแตงกวากิโลนึงไปกองใช่ฮะกระเป๋านักแสดงคนอื่นอาจจะเป็นแบบว่าบทอาจจะเป็นปากกาอาจจะเป็นไฮไลท์อาจจะเป็นแบบวิตามินบำรุงแต่ของผมคือแตงกวากับอกไก่แก๊งเนี่ยจะเฮฮามากก็จะคอยสร้างมุกจะอะไรกันตลอดเวลาและเป็นแก๊งนักร้องด้วยเรื่องนี้บางทีเราอยู่กองก็มีทั้งของกินอร่อยมีเพลงร้องให้ฟังแล้วก็มีน้องอั่งเปามาเต้นให้ดูด้วยคือครบโชว์บางทีผมแบบถ่ายเสร็จแล้วก็มานั่งพักดีว่ะที่มากองนี้มีโชว์ด้วยอั่งเปาเขาก็เต้นไปแล้วก็โดมเขาก็ร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงเปิดอะไรสนุกดีเหมือนกันเวลาไปกองเงี้ยปกติเวลาผมว่างผมก็จะหลับใช่ไหมอันนี้ถือโทรศัพท์มาละตั้งหน้ากระจกแล้วก็ตั้งเต้นอยู่คนเดียวเต้นอยู่หน้าเขาก็หลับไปชอบเต้นมากแล้วรู้แล้วเลยเป็นอัลฟาคือเรื่องคอมเมดี้ต้องไว้ใจพี่ก๊อฟเลยเพราะพี่ก๊อฟเป็นคนเขียนบทเนาะแล้วก็เขียนบทมาหลายๆเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละเรื่องที่มันเป็นคอมเมดี้อ่ะมันตลกจริงๆอ่ะเหมือนเขาเข้าใจในการเขียนบทนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วพอเราอ่านบทเราเห็นภาพเราก็อยากเล่นอะไรเงี้ยครับถ้ามึงทำอีกทีกูตีด้วยสันหนังสือก็ได้ถ้ามึงทำอีกทีกูตีด้วยสันหนังสือโอ้ยเพื่อนใจร้ายก็ยากนะด้วยซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์คอมเมดี้อ่ะมันก็เลยจะมีจังหวะแบบคอมเมดี้ซึ่งกันอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วเวลาเล่นคอมเมดี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีจังหวะที่เราไม่เข้าใจบ้างหรือว่ามุกชุดที่เป็นแบบว่าที่เขาต้องเล่นกันในเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบแบบต้องลองเล่นนะเราก็ถึงจะเขาต้องทำให้เราดูเราถึงจะรู้ว่าต้องเล่นประมาณนี้อะไรเงี้ยใช่ลองดูมาพี่กันเดี๋ยวมันเก่งพอแล้วมาสุดท้ายแล้วก็ดุ้งยาวเอาไว้ไม่รู้ไปถึงใคร